ทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณตอนที่4รอยฟันก่อนคุณหนูส่งจะออกเรือนอาจมีสัมพันธ์ลับกับผู้อื่นฮะสุยเหออะไรออกไปสัมพันธ์ลับเจ้าแน่ใจเหรอคุณหนูก้าวบางอย่างจะพูดมั่วไม่ได้นะทั้งสองท่านเชิญดูนี่เป็นแผลเป็นเก่าตรงที่ไม่เคยเน่าจะมองออกว่าจุดดำบนล่างกระจายตัวออกเป็นรูปจันเสี้ยวจุดดำด้านบนมีขนาดใหญ่และยาวกว่าล่างเพราะว่าฟันบนของคนมีขนาดใหญ่และเรียงห่างกว่าฟันล่างเสียหายหนักกว่านี่คือรอยกัดรอยฟกช้ำฉีกขาดจากการกัดต่อให้เป็นคนกัดก็อาจเกิดขึ้นเพราะทะเลาะตบตีกันระหว่างสตรีนั่นแหละความกว้างขากรรไกรของชายหญิงต่างกันหากเกิดจากการต่อสู้ผู้ตายจะต้องต่อต้านและหลบหนีอาการบาดเจ็บและตำแหน่งล้วนต่างกันใช่แล้วซ่งโหรเป็นแก้วตาดวงใจของซ่งกัวกงในโจรไม่มีใครกล้าหาเรื่องยิ่งไม่ต้องพูดว่าถูกกัดขนาดนี้อาศัยแค่รอยกัดก็ตัดสินว่าซ่งโหรมีสัมพันธ์ลับนี่มันสะเพร่าเกินไปหรือเปล่ายังมีปลวกด้วยพวกมันชอบแทะกินไม้ผุแทบจะไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตเลยมีเพียงผู้ตายนอนเปลือยกายใกล้รังปลวกถึงจะมีโอกาสพบปลวกในที่ลับของนางเจ้าว่านางจะถูกขืนใจหรือเปล่าถูกขืนใจเหตุใดไม่ร้องให้ช่วยองครักษ์รอบตัวตายหมดแล้วเหรอวันแต่งงานผู้ตายนั่งอยู่ในเกี้ยวมงคลถูกหามเข้าเมืองหากจะลงมือได้ต้องเป็นช่วงพักคืนก่อนหากไม่ใช่คนใกล้ชิดเหตุใดนางเข้าไปในป่าไทรตามลำพังกลางดึกคุณหนูส่งตายอย่างอนาถเหตุใดขบวนส่งตัวไม่มีใครสังเกตกระทั่งยังมีคนจงใจแกล้งหลอกผีรบกวนสมาธิข้าน่าจะเป็นฝีมือคนส่งตัวเป็นไปได้ไหมว่าเป็นบ่าวรับใช้เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดฐานคุ้มกันไม่ดีจึงพยายามปกปิดมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นี่ที่ได้เท้าคิดก็มีเหตุผลข้าขอให้ได้เท้าขั้วอนุญาตให้ผ่าศพชันสูตรเพื่อหาหลักฐานที่แน่ชัดอะไรนะผ่าชันสูตรศพเหรอไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้เด็ดขาดส่งหัวกรมไม่มีทางเห็นด้วยแน่เจ้าเมืองหัวหลายเดือนก่อนซ่งโหรเตรียมตัวแต่งงานหากซ่งโหรเสียพรหมจรรย์ก่อนแต่งแต่ยังจะแต่งเข้าจวนอันหยางโหนี่ซ่งกัวกงเอาเกียรติของจวนอันหยางโหไปไว้ที่ใดเอาพระประสงค์ของฝ่าบาทไปไว้ที่ใดเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เจ้าเมืองหัวเป็นขุนนางมานานควรทำอย่างไรต้องให้สอนเหรอข้าจะตรวจสอบทุกคนที่ส่งตัวเจ้าสาวใหม่โน้มน้าวเว่ยเหยียนจือให้ยอมผ่าศพชันสูตรข้าน้อยขอลาครั้งนี้เกรงว่าซ่งกัวกงกับโจรอันหยางโหจะจบไม่สวยก่อนจะผ่าชนะสูตรขอให้คุณหนูก้าวอย่าเพิ่งแพร่งพรายเรื่องเสียพรหมจรรย์ผู้ที่ทำให้ผลรั่วไหลโบย100 ทีแม้ข้าไม่ใช่ขุนนางแต่ข้าก็รู้กฎท่านคิดมากแล้วผู้ชนสูตรสีนำศพพร้อมโต๊ะยาววางลงในโลงเปล่าโดยพริกไทยและฐานไม้ให้ทั่วรอบศพก่อนปิดโลงและเอาอ่างน้ำแข็งมาวางรอบโลงชะลอศพเน่าเปื่อยเพื่อเตรียมชนสูตรครั้งที่3ครับแล้วก็เน้นตรวจสอบเรื่องหลังจวนตระกูลซ่งเรือนหลังเหรอหรือว่าซ่งโหรทำให้เหมาะสมคงต้องส่งไปเรียนกฎใหม่เสียแล้วล่ะนายท่านว่าชีวิตด้วยต่อให้ข้าน้อยต้องวิ่งรอบจิงโจ้10 รอบยังดีสักกว่าต้องห่างจากนายท่านนะใช่หรือไม่อุ้ยคุณหนูก้าวกลับดีๆนะแม่ทัพไปมีเรื่องรายงานอย่าไปรบกวนนึกไม่ถึงว่านอกจากข้าแม่ทัพไปผู้ปากหวานมือหนักจะมีคนอื่นที่หวาดกลัวนายท่านอย่าเรียกเขาว่าแม่ทัพเลยท่านเรียกจนขาข้าอ่อนหมดแล้วผ่าศพเหรอแต่เท้าหัวท่านรู้ความลำบากของข้าเช่นนี้ไม่อธิบายกับท่านกัวกงได้หากยังไม่ไขคดีนี้ท่านกัวกงท่านโหกระทั่งเจ้ากับข้าก็ไม่อาจอธิบายต่อฝ่าบาทได้แต่เท้าพูดถูกแต่ว่าพ่อเจอที่เกิดเหตุแล้ว อยู่ที่ไหนที่โรงเตรียมของสือหลี่เมี่ยว
เป็นอย่างที่คุณหนูก้าวพูด ข้างโรงเตรียมมีป่าต้นไทรพบรอยเลือดข้างกองกิ่งไม้แห้งในที่ลับตา เจอกระโหลกของเสี่ยวโหลหรือไม่ ไม่เจอ พวกเราหาจนทั่วป่าก็ไม่เจอ หรือจะถูกสัตว์ป่าฆ่าไป ซื้อหลีเมี่ยวเป็นโรงเตรียมที่ใกล้จิงโจวที่สุด มีคนเข้าออกมากมาย เว้นแต่จะเป็นช่วงฤดูหนาว สัตว์ป่าจะไม่ปรากฏ บางทีฆาตกรอาจเอาไปก็ได้ เอาหัวไปจะมีประโยชน์อะไร บางทีอาจทำเพื่อปกปิดหลักฐาน ข้าน้อยบกพร่องในหน้าที่ รองนายกองเว้ย ขอให้เจ้าบอกซ่งกัวกงเขียนจดหมายถึงข้าโดยเร็ว ไม่ว่าจะเห็นด้วยกับการผ่าศพหรือไม่ ข้าก็ต้องอธิบายต่อฝ่าบาท และคนในโจรอันหยางโห ข้าน้อยขอตัวก่อน ซื่อจือวิธีนี้ท่านสุดยอดนัก มีจดหมายของซ่งกัวกง ความผิดที่ไม่ชนสูตรของข้าก่อนหน้านี้ ก็เป็นของซ่งกัวกงหมดแล้ว ปรมาจารย์ทันอาญากำหนดว่าหากไม่ชนสูตรก็ถือว่าผิดกฎ เพื่อควบคุมไม่ให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบอย่างขอไปที แต่ใต้เท้ากลับดีใจเพราะมีข้อแก้ตัว โธ่เพราะสถานการณ์พาไปต่างหากข้าน้อยไม่ได้มีเจตนาหลีกเลี่ยงความผิด คุณหนูก้าวยึดมั่นในความยุติธรรม พูดเพราะโกรธชั่วขณะอย่าเก็บไปใส่ใจเลย ทางซ่งกัวกงข้าช่วยท่านแล้ว ส่วนอันหยางโหท่านต้องรับมือเอง ถึงยังไงสิ่งที่โจรอันหยางโหต้องการคือความจริง ได้ข้าจะไปสอบปากคำบ่าวส่งตัวเจ้าสาวเดี๋ยวนี้ ขอตัวก่อน กลับดีๆ ลูกชาย ต่อไปต้องให้ความสำคัญกับการเรียนนะ ชิ้นหวานฐานะสูงเกินไป เราน่ะปีนขึ้นไม่ไหวหรอก ฟูหลิง ขึ้นรถกลับจุนอันหยางโจว ทำให้คุณหนูก้าวโกรธแล้ว ดูท่าคงโกรธไม่เบาเลยนะเนี่ย วิ่งรอบจิงโจว10 รอบเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวสินายท่านงั้นนี่เฮ้ยขออภัยที่ข้าน้อยต้องแจ้ง คุณหนูโกรธแล้วต้องรีบตามไปง้อหากพ้นคืนนี้ก็ยากแล้วนะไอ้ คุณหนูก้าวคุณหนูก้าวคุณหนูก้าวโทษที่ข้าใช้จดหมายของซ่งกัวกง แก้ต่างให้หัวหวยซินเหรอ ใช่แล้ว ถึงใต้เท้าขั้วจะกลัวอำนาจ หากมีซื่อจือกดดัน ก็ใช่ว่าเขาจะไม่กล้า เจ้าคิดว่าหัวหวยซินกลัวเรื่องนั้นอย่างนั้นเหรอเขากลัวหลักฐานที่เจ้าหาเจอต่างหาก หากเรื่องมีสัมพันธ์ลับถูกเปิดเผยซ่งกัวกงจะลงที่เขา เหตุใดซื่อจือปล่อยให้เขาหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ หรือว่าชีวิตคนสำคัญแต่กลับสำคัญไม่เท่าตำแหน่งขุนนาง เพราะว่าเจ้าตรวจพบรอยฟันฟาบาทถามถึงคดีนี้ แม้ว่ารอยฟันจะใช้เป็นหลักฐานแน่ชัดเรื่องนั้นไม่ได้ แต่ทำให้คนสงสัย หากว่าข้านำรายงานผลตรวจพร้อมถวายจดหมายนั้น ฝ่าบาทต้องสงสัยแน่ ว่าซ่งกัวกงจงใจขัดขวาง หากฟาบาทรับสั่งให้ทำซ่งกัวกงจะทำอะไรได้ล่ะ เมื่อครู่ข้าเข้าใจซื่อจือผิดไป ขอรับโทษด้วยตนเอง ไม่จำเป็นทำไปตามสถานการณ์ไม่นับว่าเป็นอะไร แต่ว่าข้ากลับหวังว่าต่อไปคุณหนูก้าวจะพูดทุกอย่างกับข้าโดยไม่ปิดบัง ข้ารู้สึกตลอดว่าเว่ยเหยียนจืนน่าสงสัย เมื่อครู่เขาดูเหมือนจะเสียใจมาก แต่กลับไม่กล้าสบตาข้าตรง ข้าจะส่งคนไปดูว่าเขาส่งจดหมายให้จริงไหม ๆ พรุ่งนี้วันที่ 15 งานชมโคมไฟ เขายังไม่รู้เรื่องคุณหนูซ่งมีสัมพันธ์ลับ ขอให้ซื่อจือปล่อยข่าวว่า อีก 2-3 วันข้าจะชันสูตรครั้งที่ 3 งานโคมไฟพรุ่งนี้ข้าจะล่อเขาออกมา ดูว่าเขาจะกำจัดข้าหรือไม่ ทำไมเจ้าต้องเสี่ยงด้วย หาสาวใช้ที่มีวรยุทธ์มาปลอมเป็น หาก เจ้า เว่ยเหยียนจือเป็นฆาตกรไม่มีเหยื่อเขาจะหลงกลได้ยังไง พรุ่งนี้ซื่อจือส่งคนตามข้ามาก็พอ ขอตัว คุณชาย จดหมายจากเมืองหลวง วันที่ 2ในการเดินทาง คุณชายใหญ่กับผู้ติดตามหายตัวไป เหตุใดไม่รีบมารายงาน องครักษ์ค้นหาทั่วเมืองหลวงแล้วก็ไม่พบ
ท่านโกกงถึงได้ส่งจดหมายมาให้ ส่งคนไปสืบตามเส้นทางตอนที่เรามา เกรงว่า พี่ใหญ่จะตามมาทัน งั้นคุณหนูจะถูกคุณชายใหญ่ ทุบปาก จวนกัวกงยังวุ่นวายไม่พออีกเลย แต่พวกลูกน้องซื้อจือบอกว่ายังต้องชันสูตรครั้งที่3ฉะนั้นหากชันสูตรพบจริง ๆ เราจะอธิบายยังไงล่ะ หากคนที่ชันสูตรไม่อยู่แล้ว ท่านกัวกง ย่อมสบายไร้กังวล อาการประชวรของพระปิตุฉาคงที่แล้ว วันหน้าเพียงเสวยโอสถ แล้วจะมาตรวจอีกครั้ง ครั้งนี้โชคดีที่คุณหนูก้าวช่วยชีวิตข้าไว้ นี่ คุณหนูก้าวถ้าเจ้าอยู่เป็นเพื่อนหนิงจะดีแค่ไหน ใช่แล้วเสียวันอยู่ต่อเธอะ ขอบคุณความหวังดี แต่จวนตระกูลฉินอยู่ไม่ไกลจากนี่ไปกลับสะดวกมาก ทำไมเจ้าต้องกลับไปทุกวันด้วยล่ะ คุณหนูก้าวยังไม่ออกเรือน กลางคืนไม่กลับบ้านจะตกเป็นขี้ปากคน เจ้าเจ็ดสีหน้าของเจ้าดูไม่ดีเลย เป็นเพราะคดีไม่ราบรื่นใช่หรือไม่ ไม่ใช่ คุณหนูก้าวสืบได้ว่าเกิดเรื่องที่สือหลี่เมี่ยว ตอนนั้นขบวนส่งตัวยังไม่ได้เข้าเมืองจินโจ ไม่ว่าใครก็โยงมาถึงโจรอันหยางโหไม่ได้ ดังนั้นญาติผู้พี่เจี้ยพ้นข้อสงสัยแล้ว ขอบคุณฟ้าดิน ขอบคุณฟ้าดินจริงๆนางหนูก้าวเจ้าเป็นดาวนำโชคของโจรโหเราจริงๆ ไม่รู้ว่าควรจะขอบคุณเจ้าอย่างไรดี ตั้งแต่มาเมืองจิงโจวหม่อมฉันยังไม่เคยออกไปเที่ยว งานก่อนศาสตร์ฤดูคืนนี้หม่อมฉันอยากไปเดินมากๆพระปิตุฉาได้โปรดช่วยพูดกับท่านย่าได้หรือไม่ แหมมันยากตรงไหน ข้าจะรีบส่งคนไปบอกญาติเจ้าเดี๋ยวนี้ คืนนี้ไม่ต้องกลับจวน ให้เจ้าเจ็ดอยู่เป็นเพื่อนเจ้า แล้วก็นิ้งไปเที่ยวด้วยกัน ย่อมได้ข้าจะเที่ยวกับเสียวันให้สนุกหนำใจไปเลย อืม แล้วก็รองในกองเว่ยด้วยข้าเห็นเขาดูไม่มีความสุขตลอดทั้งวัน เกรงว่ายังกังวลเรื่องคดีที่ยากคลี่คลาย ให้เขาไปด้วยได้หรือไม่ โอ้ใช่แล้ว บุตรอนุโจรตระกูลเว่ยคนนั้นก็โชคร้ายมากที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยไม่มีเหตุผลก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายกับโจรส่งกัวกงยังไง เห็นแล้วก็น่าสงสารมาก ไปเถอะไปเถอะไปเที่ยวด้วยกันเถอะ ทุกอย่างเอาตามท่านย่า ข้าไปด้วย ไปเที่ยวกันให้หมด คุณหนู ดูสิ ส่งของขวัญมาเต็มคันรถเลย ท่านหญิงนี่มันก็เยอะไปนะ ท่านแม่และท่านย่าเตรียมไว้ให้ ถ้าเจ้าไม่ต้องการก็ไปคุยกับท่านแม่ ไปขึ้นรถกัน ขอบคุณท่านหญิง เดี๋ยว นี่คืออะไร เฮ้ย บทละครที่กำลังนิยม มอบให้คุณหนูก้าวนางต้องชอบแน่ เดี๋ยว เนาะ มอบบทละครให้สตรี ไม่กลัวจะทำลายชื่อเสียงนางเหรอ หาเกี่ยวกับจอมยุทธหญิงก็ไม่ได้เหรอ หากท่านมอบตำราแพทย์ให้ นางอาจชอบมากกว่า รีบกลับไปเถอะ งั้นมอบให้ท่านแล้วกัน พี่เจ็ด นี่น่ะมอบให้เจ้าเลย บทละครพดุงความยุติธรรม อ๋อจริงสิ เรื่องส่งคนหนูก้าวให้เป็นหน้าที่ข้าเอง เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะ เจ้าสู้ข้าไม่ได้ สักวันข้าจะเอาชนะท่านให้ได้เลย ข้าจะรอ ออกเดินทางเจ้า แต่ขาของข้างามจริงๆดูสิงามจริงๆเห็นไหมจะดูสิงามจริงเสียวันถนนเส้นนี้มีทั้งของกินของเล่น อยากเริ่มเที่ยวจากตรงไหนล่ะ เอ๊ะ
พี่ชายข้ากับพี่เจนล่ะ พอลงรถก็ไม่เห็นพวกเขาเลย ไม่ต้องสนใจพวกเขาพวกเราไปเที่ยวกันเองเถอะท่านหญิงรีบดึงโคมไฟนั่นเร็วสิโหงดงามจริงๆ กระต่ายน้อยตัวนั้นน่ารักมากเลย นั่นคุณหนูดูเร็ว มีละครเงาด้วย ไปก็จะพาพวกเจ้าไปเที่ยวเดี๋ยวเข้านี่ท่านก็ลองดูสิ ไม่ล่ะ นกนางนวลลืมจิตตน นกนางนวลอะไรอ่ะ ชื่อเพลงพินน่ะนกนางนวลลืมจิตตน ที่นี่เสียงดังเช่นนี้ ฟังเพลงรู้ทำนองด้วยเหรอ คิดว่าคงชำนาญพินมาตั้งแต่เด็ก ที่ไหนกัน นกนางนวลลืมจิตตนเป็นเพลงที่ข้าชอบข้าได้ยินท่านพี่เล่นอยู่บ่อยๆก็เลยจำได้ งั้นพี่ชายท่านก็เรียนพินมาตั้งแต่เด็กเหรอ ท่านพี่เป็นลูกชายคนโต ได้รับความสำคัญจากท่านแม่และซ่งกัวกง เพื่อเขาแล้วท่านกัวกงถึงได้เชิญอาจารย์พินเก่งที่สุดมาสอนเขาครั้งนี้หากไม่ใช่เพราะเขาขาหักก่อนออกเดินทางคุณเป็นเขาที่มาส่งตัว ข้อต่อที่สองของนิ้วกลางมือซ้าย และข้อต่อนิ้วโป้งล้วนด้านหนา ตามที่คนรับใช้บอกมา คุณหนูส่งชำนาญพินจริง แล้วเหตุใดรองในกองเว่ยถึงไม่เรียนพิน ตอนที่ท่านแม่ยังอยู่ ไม่อยากให้ข้าไปรบกวน โถเอ้ยนี่เมื่อออกมาเที่ยวทุกคนก็ร่าเริงกันหน่อยสิอย่าพูดเรื่องพวกนี้เลยนะ ซื่อจือหาพวกเราไม่เจอต้องร้อนใจแน่ ข้ากับรองในกองเว่ยจะไปทางนั้น พวกท่านไปหาพวกเขาแล้วมารวมตัวกับพวกเรา ได้อย่างไรกัน ขอให้คุณหนูก้าวและท่านหญิงรออยู่ที่นี่สักครู่หนึ่งข้าจะไปตามหาซื่อจือเพียงแต่ข้าอยากไปหาคนที่เล่นพินก่อนนะดังนั้นขอให้คุณหนูก้าวกับท่านหญิงต้องรออีกหน่อย ไปเถอะไปเถอะอย่าเดินหลงทางก็พอ โคมไฟจ้าโคมไฟจ้าเดินจ้า หากไม่รู้ว่าเขาเป็นบุตรอนุ เกรงว่า ทุกคนจะต้องพูดว่า สมกับเป็นคุณชายตระกูลใหญ่ ไปเถอะโคมไฟสวยมากจริงๆอยากไปดูใกล้ๆเอาอันนี้ก็แล้วกันนะ ท่านก็มาด้วยเหรอ โคมไฟจ้าโคมไฟโคมไฟสวยๆเลยจ้าโคมไฟจ้า ฟูหลิงจะไปล่อท่านหญิงออกไป ไม่ได้ก็ต้องปกป้องท่านอยู่ที่นี่ ข้านัดกับซื่อจือไว้แล้ว เขาจะแอบปกป้องข้าจะไม่ต้องเป็นห่วง ไปเถอะ ดอกเขาด้วยข้าวันนี้สวยท่านหญิงก็รีบดูสิผีเสื้อบนนั้นสวยมากเลยพวกเราไปดูชั้น2กันเถอะได้เสียวันเสียวันล่ะนับไปหาซื่อจือแล้วท่านวางใจเถอะแต่ว่าไปเถอะพี่ชายรถคันนี้สนุกมากเลยท่านลองขึ้นไปสิ อะไรกันเนี่ย พี่ชายลาก่อนจริงๆเลยได้แล้วตื่นใจด้วย สวยมากเลย คุณหนูก้าว งามมาก สนุกจริงๆนะ ๆ งามมากจริงๆ กองทัพซั่วซีประจำการพิชิตศึกกลางวันพักค้างแรมกลางเขา เพื่อจะได้เห็นโคมไฟนับพันดวงนี้ทุกคืน ชาวบ้านอยู่อย่างสงบสุข ไม่นางท่านนี้งดงามมาก ข้าไม่ได้ใจกว้างเหมือนพี่เจ็ด ใช่ ข้าแค่หวังให้คนที่ข้าชอบ ปลอดภัยทุกคืน จะดูโคมนี่สิดูลายงดงามจริง มีเพียงบ้านเมืองสงบสุข คนถึงจะปลอดภัย ไม่ใช่เหรอ ๆ เราเดินตามกันไปเรื่อยๆเลยนะ ท
ฉิน ขอโทษด้วย ทุกอย่างมันจริง รอข้าด้วยสิ จะรีบเดินไปไหนใช่ไหมอ่ะ เอ๊ะจะมาหาใคร ขออภัยด้วยจำคนผิดแล้ว เขากำลังหาใคร ไม่อยากกลับเลยวันนี้อยากอยู่ที่นี่นานๆ ไม่เห็นชัดเลยเห็นไหมเนี่ย นะสิ ครบเลยเนี่ย หาที่พักแถวนี้ก็ได้ สวยจริง ขอพรหรือยัง ตามเข้ามานี่เขาพาไป ๆใจไม่จ้ามามีหน้ากากหลายแบบจ้า ได้ นี่เลยจ้าสายลายนะเนี่ยเลยจ้า เว่ยเหยียนจือ ท่านใช่ไหม ก่อนได้นะจ้าไม่ได้ได้เลยจ้า ไม่นางซื้อหน้ากากไหมร้านเรามีทุกแบบเลย เชิญเลือกได้ตามสบาย ข้าเอาอันนี้ ได้เลย ปากก็สวยไหมล่ะ มาจ้ามาทุกคนเข้ามาดูกันได้นะจ๊ะทายปริศนาโคมไฟกันได้เข้ามาดูกันได้เลยจ้าถ้าตอบถูกมันมีโอกาสจะได้วันใหญ่ที่ร้านเราเนี่ยไม่เป็นพิเศษด้วยนะมาลองเสียงโชคดูได้นะจ๊ะเชิญเลยจ้าเสียงโชคดูได้โคมปริศนาจ้า หน่อยสิ เชิญเลยจ้ามาดูก่อนได้นะจ๊ะ ไหนดูซิ โคม ไหน ปริ ดู ศ ซิ นาจ้า ยังไง เรื่องอะไรกันเนี่ยโอ้ไม่บาดเจ็บเลย ล้มเลยนะเห็นไหมมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า เจ้าไม่เป็นไรนะ ข้าไม่เป็นไร เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มาที่นี่ได้ยังไง ข้าเห็นเว่ยเหยียนจือมา ก็เลยตามมา ดีนะหนูถ้าไม่มีใครบาดเจ็บเนี่ย สวยมากเลยอะ เลยอ่ะ กลัวถูกเขาจับได้ก็เลยไปซื้อหน้ากาก แต่ข้าพบว่าคนคนนั้นไม่ใช่เว่ยเหยียนจือ นั่นไม่ใช่เขา โอ้โหเมื่อกี้บุดหวิดมากๆนะ ใช่ อยู่ดีๆก็ล้มลงมา เออเกือบแล้วไหมล่ะดีไม่ลง เจ้านี่ใจกล้านะ เนี่ย คนเยอะขนาดนี้ก็ยังกล้ามา ดีที่มีคนเห็นสตรีสวมหน้ากากเสี่ยจื้อ ดีนะเนี่ยขยับแผง ข้าถึงหาเจ้าพบ ไม่ยากอะไรมากเลยเนี่ย ท่านรู้ได้ยังไงว่าคือข้า นะเนี่ย เสี่ยจื้อเก่งในเรื่องแยกแยะ บนโลกนี้นอกจากเจ้าแล้ว ยังมีสตรีนางไหนที่สวมหน้ากากดุร้าย มากเลยก็รู้อยู่ว่ามีคนเยอะโอ้ยดีนะเนี่ยถ้าไม่พาลูกมาเดินด้วยก็แย่แน่ๆเลยเป็นห่วงเฮ้ยไม่น่าเกิด ท่านบาดเจ็บเหรอ ไม่เป็นไร ห้ามบอกใครเด็ดขาด ลามไปติด ไป บ้านลูกมีซวยเลยนะไม่น่ากลัวจริงๆเลย ทำไมถึงบาดเจ็บเช่นนี้ คนไปสู้รบ มีใครไม่บาดเจ็บ แผลจากดาบตรงนี้ เห็นได้ชัดว่าเพิ่งไปโดนมาไม่นาน จากเมืองหลวงถึงจิงโจวมีสนามรบที่ไหนกัน สตรีที่ฉลาดเกินไปไม่ดีจริง มีแค่คนไม่เอาไหนที่คิดเช่นนี้ นึกไม่ถึงว่าซื่อจื่อจะเป็นเช่นนั้น ๆ ข้ากลัวว่าเจ้ารู้มากเกินไปจะไม่ดีกับเจ้าต่างหาก แต่ว่าหากเจ้าอยากฟัง ก็ใช่ว่าข้าจะบอกเจ้าไม่ได้ ข้าไม่อยากรู้ความลับในกองทัพ หากไม่ใช่ความลับในกองทัพ จะเป็นคดีปลักปลาเมืองหลวงล่ะ นั่นก็ไม่ต้องบอกให้ข้าฟัง แผลของซื่อจือหากลึกกว่านี้อีกครึ่งชุ่นก็พิการแล้ว หลายวันมานี้ เหตุใดไม่พูดและไม่ยอมรักษา แผลก็เริ่มเป็นหนองแล้ว ข้ามียารักษาแผล รักษาแผลเองได้ ใช้ผงหมาเฟ้ยหน่อยเถอะ ไม่ต้อง แผลเหล่านี้ข้าทนไหว
แผลท่านกินบริเวณกระดูกสันหลัง ต้องเอาเนื้อตายออกก่อน หากขยับอาจทำให้เส้นเอ็นขาดมานึกเสียใจจะไม่ทันนะ ข้าเข้ากองทัพตั้งแต่อายุ10 ปี ข้าฝืนทนเจ็บมาตลอด ใช้ของพันนี้ กลับทำให้รู้สึกอ่อนแอ ได้ ถ้าท่านทนไม่ไหวต้องบอกข้านะ วางใจเถอะ ขอให้คุณหนูก้าวช่วยจัดยาสมานแผลให้ข้า เพื่อใช้ยามฉุกเฉิน ขอแค่เห็นผลเร็ว ยาที่เห็นผลเร็ว คือยาเสือยาหมาป่าเกรงว่าคนทั่วไปจะทนไม่ไหว กองทัพซั่วซีคือทัพเสือทัพหมาป่า ใช้ยาเสือยาหมาป่าเหมาะสมที่สุดแล้ว เย็บเสร็จแล้ว นายท่าน ข้าน้อยมีเรื่องจะรายงาน เข้ามา นายท่าน ฐานของหอโคมไฟนั่นมีคนตั้งใจตัดคานออก แต่คนที่ล่อคุณหนูก้าวไป ไม่ใช่เว่ยเหยียนจือ ตอนเกิดเรื่องเขาฟังพิงอยู่ ทุกคนเป็นพยานได้ ทหารจวนตระกูลซ่งมี 20 คน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในจวน แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยไปตลาดโคมไฟ ทหารจวนตระกูลซ่งเล็กๆ แต่กลับมีระเบียบวินัย แม้แต่ไปเที่ยวยังไปพร้อมกัน หาได้ยากจริง ข้าน้อยจะไปจัดการให้ ๆ หยุดนะ อย่าทำศึกโดยไร้เหตุ พวกเขาใช้กลอุบายเหล่านี้ ก็เพื่อขัดขวางไม่ให้ข้าผ่าศพ มีเพียงรีบผ่าชนสูตร พวกเขาถึงจะทำอะไรไม่ได้ ไปเฟิง พรุ่งนี้อนุญาตให้เจ้าสู้กับทหารจวนตระกูลซ่ง แค่ชนะเล็กน้อย แต่ห้ามรีบตัดสิน สู้จนให้หัวหวยซินออกหน้าก็พอ ขอรับ คุณหนูก้าวรบกวนช่วยผ่าศพพรุ่งนี้ด้วย เจ้าค่ะ ไม่ทับไป จะบอกว่าองครักษ์จวนซ่งใส่ร้ายซื่อจื่อเหรอเมื่อครู่ก่อนจะลงมือ พวกเขาพูดอะไรกันแน่ แม่ทัพน้อยมีวรยุทธ์สูงส่ง อีกทั้งยังเดินทางมาจากเมืองหลวง สืบคดี ความจริง อาจขืนใจคุณหนูจะไม่สำเร็จถึงได้ลงมือฆ่า เหลวไหล ซื่อจือข้าน้อยกล้ารับประกันด้วยชีวิต ทุกคนในจวนตระกูลซ่งไม่มีใครกล้ามีความคิดในระคุณเช่นนี้ เจ้าเมืองหัว ถึงแม้ข่าวลือจะหยุด แต่ข่าวลือต้องมีมูลแน่ หากคำพูดเหล่านี้แพร่ไป ข้าเยียนฉือจะมีหน้า เป็นแม่ทัพน้อยกองทัพซั่วซีอีกเหรอ ข้าน้อยจะสั่งปิดปากเดี๋ยวนี้ ข้าน้อยละอายใจนัก ในเมื่อมีคนชั่วคอยก่อกวน งั้นก็อย่าหาว่าข้าเยียนฉือไม่ไว้หน้า การชนะสูตรของคุณหนูซ่งต้องรีบทำให้เสร็จ หากจับฆาตกรตัวจริงมาไม่ได้ พวกเจ้า2 คนก็ไปเดินเล่นที่ซั่วซีกับข้าเถอะ ซื่อจือใจเย็นก่อน ข้าน้อยจะรีบสั่งชนะสูตรเดี๋ยวนี้ คุณหนูมีเรื่องในใจเหรอ เห็นท่านเหม่อมาทั้งวันแล้ว มีเรื่องหนึ่งที่ข้าไม่เข้าใจ
เหตุใดซื่อจื่อเยียนถึงยอมใส่ร้ายตัวเองเพื่อช่วยให้ข้าผ่าศพชนสูตรด้วย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับจวนอันหยางโห และไม่ใช่หน้าที่ของเขา เขากับจวนซ่งกัวกงไม่มีความแค้นส่วนตัว คุณหนู ท่านคิดว่าซื่อจื่อปฏิบัติต่อท่านยังไง ดีมาก แล้วคุณหนูคิดว่าเหตุใดซื่อจื่อถึงปฏิบัติต่อคุณหนู ต่างจากคนอื่นล่ะ เขาเคยบอกว่าข้าเคยช่วยพระปิตุฉาไว้ก็เท่ากับเป็นผู้มีพระคุณ และเรื่องที่เขาอยากทำมีเพียงข้าที่ช่วยเขาได้ บางทีเขาอาจถูกใจความสามารถข้าอยากยืมมือข้า คุณหนู ถ้าไม่เคยคิดว่าบางทีถ้าเกิดว่าซื่อจื่อเขาถ้าเกิดเขาหลงรักท่านขึ้นมาล่ะ ฐานะข้าเป็นของปลอม ผลประโยชน์เป็นของจริงข้าอยากยืมอำนาจเขาช่วยข้าหนีจากตระกูลฉิน ไม่ว่าตอนไหนก็จะชะล่าใจไม่ได้ หากไม่จริงใจ จะตอบแทนความรักของเขาได้ยังไง นี่ หรือว่าจะเป็นเพียงรักข้างเดียวของเขา เขาคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอก คุณหนูเก้าเมื่อคืนโรงเก็บศพไฟไหม้ท้องฝั่งตะวันออกถูกเผาเกรงว่าจะชันสูตรไม่ได้แล้ว ซื่อจื่อรู้เรื่องหรือไม่ พอในท่านได้ข่าวก็รีบมาทันที สั่งให้ข้ารออยู่ที่นี่คุณหนูเก้าจะได้ไม่เสียเที่ยว แล้วเหตุใดรถม้าของจวนโหยังอยู่ที่นี่ล่ะ นายท่านกังวลว่าคุณหนูเก้ายืนกรานจะไป ขึ้นรถไปโรงเก็บศพ คุณหนูเก้าศพถูกเผาจนไม่เหลือข้าวโครงแล้วนะยังชนะสูตรได้อีกเหรอ จะชันสูตรได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับข้า สารของร้อนจ้า ราคาถูกมากแล้วนะ ไม่เคยผิด กินทีไร ก็หน่อยไม่ได้หรือไง สั่ เล่า งสนใจไหมในท่านชามเดียวไม่เคยพอใช่ เฮ้ยกระเป๋าชนสูตรของข้าเฮ้ยนี่มันกระเป๋าชนสูตรของข้าไม่มีเงินหรอกนะอย่าหนีสิ เจ้ามาจริง ๆด้วย เทียนกระดาษในโรงเก็บศพไม่ง่ายก็จริง แต่นี่วางอ่างน้ำแข็งไว้เยอะมาก น้ำแข็งเจอไฟก็จะละลายเป็นน้ำสามารถช่วยชะลอไฟได้ ไม่มีเหตุผลที่จะถูกเผาหมดนี่ศพอยู่ที่ใด ย้ายไปที่โถงกลางแล้ว เจ้ามาดูนี่ก่อน นี่มันกลิ่นอะไร น้ำมันจากต้นอูถง น่าจะเป็นน้ำมันจากสัตว์ มีคนจงใจวางเพลิง หัวหวยซินส่งคนไปตรวจสอบคนที่ซื้อน้ำมัน หากไม่มีอะไรผิดพลา ค ด นของจวนตระกูลซ่ง มาจ้า คุณชายใหญ่ ได้มาแล้วเหรอ ได้มาแล้ว ยังชนะสูตรได้หรือไม่ ผิวหนังของศพเป็นสะเก็ดไหม้สีดำเสียหายหนัก แต่หลักๆแล้วการผ่าศพคือตรวจดูภายใน หาร่องรอยของอวัยวะ ดังนั้นชนสูตรได้ เพียงแต่สวีเหอยังมาไม่ถึงเครื่องมืออยู่ที่เขา ไปเฟิง นี่คือ นี่ทำเสร็จตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว คิดว่ามอบให้สตรีคงไม่เหมาะ จึงเก็บเอาไว้ที่นี่มาตลอด เพื่อให้เจ้าใช้ยามจำเป็น ยกเข้ามา
อบคุณซื่อจือ แค่ตั้งใจก็ถือว่าขอบคุณแล้ว ข้าจะบันทึกผลให้ จด ผิวหนังศพเสียหายหนัก การชันสูตรครั้งที่ 3 เป็นเพียงการผ่าศพ ผู้ตายเสียชีวิตแล้ว 9 วัน จึงมีสิ่งตกค้างในกระเพาะอาหารเล็กน้อย ทำไมเหรอ จด กระดูกเชิงกรานค่อนข้างใหญ่ และเอียงไปทางด้านหลัง กระดูกหัวหนาวกว้างกว่าปกติ มดลูกอยู่ต่ำกว่า คืออย่างไร ตอนยังมีชีวิตเหมือนจะตั้งครรภ์แล้ว คงไม่ได้ชนสูตรผิดหรอกนะ ดูจากความกว้างกระดูกเชิงกรานและระดับความเอียงไปด้านหลัง ผู้ตายตั้งครรภ์น่าจะ 5-6 เดือนแล้ว มดลูกนางกลับมามีขนาดปกติแล้ว แสดงว่าทำแท้งเมื่อ 2 เดือนก่อน ตอนที่ผู้ตายเดินทางไปจิงโจวน่าจะเพิ่งฟื้นตัวได้ไม่นาน เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นเหตุใดคนจวนกัวกงยังกล้าทำนี่เป็นโทษหลอกลวงเบื้องสูงนะ ส่งกัวกงกล้าทำเช่นนี้ ต้องเตรียมการไว้อย่างดีแล้ว ซื่อจือโอ้ยนี่คือภาพเหมือนของคนที่ซื้อน้ำมันเมื่อวานน่ะตามคำบอกเล่าของเท่าแก่ร้านน้ำมัน เว่ยเฉิงหัวหน้าองครักษ์จวนกัวกงนี่ หัวหน้าองครักษ์ตัวเล็กๆ จะกล้าทำลายศพได้ยังไง เกรงว่าเว่ยเหยียนจือจะเป็นคนบงการเขาอาศัยบารมีจากส่งกัวกง จะกล้าไม่ทุ่มเทสุดกำลังได้ยังไง เว่ยเหยียนจือบอกว่าพี่ชายเขากับผู้ตายเป็นคู่รักวัยเด็ก หากไม่ใช่เพราะขาหักจะเป็นคนส่งตัวเจ้าสาว พี่ชายคนโตของเขาจะเป็นคนที่มีสัมพันธ์ลับกับส่งโหรหรือเปล่า เรื่องนี้เกี่ยวพันกับบุตรสาว ส่งกัวกงจะต้องหาคนที่พักดีและสุขุมชี้แนะให้ส่งโหรทำให้นางรอดตัว ในวันแต่งงาน หมัวที่ดูแลฝ่ายเจ้าสาว ไม่แน่ว่าอาจเป็นคนที่ส่งกัวกงเตรียมไว้ ใช่ข้าจะส่งคนไปเดี๋ยวนี้ 为什么日夜会轮转，却一样有照亮你的光，像火跳动在雪中央，那么亮，那么暖。若已尘埃跌入阴霾，风雪刺我一身洁白。若已深爱，刻入心。